สวัสดีค่ะฝนฝนค่ะฝนฝนพามาชมต้นคูนค่ะต้นคูนต้นนี้สวยมากเลยค่ะดอกคูนเป็นเชิดช่อลงมานะคะดกมากๆเลยค่ะคือขับรถมาก็เห็นโดดเด่นมีความโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะสวยมากเลยค่ะต้นคูนต้นนี้นะคะอยู่บริเวณสนามเด็กเล่นนะคะดอกดกมากๆค่ะเห็นแล้วต้องสะดุดตาเลยต้องถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสวยค่ะพวงสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะต้นนี้นะคะเป็นช่อใหญ่ๆเป็นพวงใหญ่ๆด้วยนะคะต้นนี้นะคะเดี๋ยวพาชมรอบๆต้นนะคะคือว่าดกทั้งต้นเลยก็ว่าได้นะคะนี่นะคะสวยมากๆเลยค่ะต้นนี้ให้ดอกทุกกิ่งก้านสาขาเลยนะคะยิ่งเข้ามาชมใกล้ๆนะคะดอกสวยแล้วก็มีความสดอะค่ะสวยทั้งต้นเลยนะคะชอบมากๆเลยค่ะต้นนี้นะคะได้เห็นก็มีความชอบเลยได้จอดรถลงมาถ่ายให้ได้รับชมนะคะดอกดกจริงๆค่ะนี่นะคะทุกกิ่งเลยนะคะต้นนี้นะคะต้นใหญ่ค่ะแล้วกกต้นก็จะมีผ้าสามสีด้วยนะคะสวยงามเลยค่ะต้นนี้นะคะสวยจริงๆค่ะนี่นะคะกบต้นก็จะมีผ้าพันไว้นะคะแล้วต้นก็มีความสวยงามด้วยค่ะลำต้นนะคะมีความโค้งนะคะโค้งนิดหน่อยนะคะแล้วก็สวยงามค่ะจะมีผ้าผูกไว้ด้วยนะคะอยู่ใกล้สนามเด็กเล่นค่ะ
ูมให้ดูใกล้ๆกันนะคะสีเหลืองอร่ามงามตาเต็มต้นแบบนี้ต้องขอเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านค่ะเดี๋ยวลองเดินมาไกลๆนะคะลองเดินถอยหลังมาไกลๆนะคะก็คือสวยเต็มต้นจริงๆค่ะค่ะต้นคูนก็นิยมปลูกอยู่ตามบ้านทั่วไปนะคะส่วนมากก็จะนิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะคะแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆสถานที่ราชการหรือว่าตามโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็ตามบริษัทนะคะต่างๆนะคะทุกสถานที่เลยก็ว่าได้ค่ะเป็นชื่อไม้มงคลด้วยนะคะต้นคูนนะคะเป็นไม้มงคลด้วยค่ะปลูกไว้เป็นสิริมงคลเสริมมงคลให้กับสถานที่นั้นๆ นะคะต้นนี้ก็มีความโดดเด่นค่ะเห็นมาแต่ไกลต้นนี้ก็คือมีความสวยงามโดดเด่นมากๆเลยค่ะคลิปนี้โฟนขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ